ขอเทือสุดท้ายครับผมขอบคุณพี่น้องผู้เต็มซอยขอบคุณทีมงานเจ้าภาพของเราครับที่จะพูดกับเจ้าภาพเลยก่อนครั้งสุดท้าย